ริงๆโดยรอบก็มีเพื่อนบ้านเยอะนะฮะแล้วก็อยู่กันแบบค่อนข้างแน่นใกล้ๆกันเลยแต่ว่าก็เป็นบ้านที่ไม่ได้สูงมากบ้านหลังนี้นี่ชื่อว่า TJ House ใช่ไหมครับทำไมถึงใช้ชื่อนี้ฮะมาจากจริงๆเป็นชื่อของทางเจ้าของชื่อเจ้าของเลยเป็นชื่อย่อพื้นที่ใช้สอยรวมๆแล้วน่าจะ520เนาะ520ครับที่ดินประมาณ150ตารางวาครับปกติก็เป็นสถานิกจาก Banana House ใช่ครับแล้วก็ส่วนพี่ลิงเองก็เป็นเจ้าของตอนแรกที่พี่ลิงมี requirement หรือว่า brief บอกโจทย์กับสถานิกยังไงบ้างครับจริงๆคือเราเคยอยู่บ้านมาหลายแบบนะครับหลายแบบก็คือมีทั้งเช่าอยู่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับทำให้เรารู้ความต้องการเราระดับหนึ่งละแล้วเราเป็นคนชอบอ่านหนังสือก็ต้องแบบว่าขอมีคล้ายๆกับโซนทำงานห้องสมุดหรืออะไรแบบนี้นะครับผมชอบทำค็อกเทลก็จะมีบาร์ค็อกเทลนะครับแล้วก็ชอบสังสรรค์มี living room ก็จะแบบว่าขอ living room ที่แกรนด์ขอ living room ที่แกรนด์เพราะว่าจะมีเพื่อนๆมาหรือว่าการใช้ชีวิตปัจจุบันน่ะเหมือนกับอยู่กับภรรยาหรืออะไรก็จะเจอกันที่ living room แล้วก็ให้โอติเพิ่มเติมเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ส่วนตัวว่าตื่นนอนกี่โมงนอนเท่าไหร่ทำยังไงบ้างแฟนตื่นนอนกี่โมงแล้วก็จะมีลูกนะมีหมานะอย่างเงี้ยแผนงานประมาณนี้ลูกประมาณ 1-2 คนครับแล้วอย่างลูกสาวกับน้องหมาเนี่ยครับมันทำให้เกิดความต้องการอะไรพิเศษไหมฮะที่เราจำเป็นต้องรีเควสพื้นที่หรือห้องอะไรที่แบบมันเฉพาะทางมากๆครับมีก็บอกว่าเขาน่าจะต้องมีพื้นที่สวนหรือพื้นที่อะไรแบบนี้อันนี้คือเลยให้โจทย์ว่าเป็นคอร์ดกลางบ้านโจทย์คือเป็นคอร์ดกลางบ้านอยากได้อยากมีแต่ว่าสุดท้ายมันไม่ใช่อย่างนั้น เดี๋ยวจะได้เห็นว่าสุดท้ายเป็นยังไงนะครับผมทีนี้จาก requirement มาครับพอปกติได้โจทย์ได้อะไรมาเนี่ยสุดท้ายกลับมาด้วยแนวความคิดแบบใช่จริงๆเอาโจทย์นี้แหละครับมาตีความจะเห็นว่าครอบครัวคุณลิงอ่ะเป็นครอบครัวที่น่ารักผมเลยคิดคำหนึ่งว่าคำว่า happyมันก็คือความสุขอะเนาะเราอยากทำบ้านที่มันมีความสุขคำว่า happiness ที่สะกดด้วย y นะครับไม่ได้สะกดด้วย i มันมาจากแนวความคิดของหนังเรื่องนึงหนัง Pursuit of Happiness ที่เขามาทำคอนเซ็ปต์มาที่วิลสมิธเล่นครับมันสะกดด้วย y ไม่ได้สะกดด้วย i y คือ you คือแบบคนอื่นก็คือไม่ใช่แค่ตัวฉันอย่างเดียวใช่ก็เลยอยากทำบ้านที่มันเป็นความสุขของทุกๆคนเป็นบ้านของทุกคนไม่ใช่ฉันคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือเป็นครอบครัวแหละครับแล้วจากคำว่า happy เนี่ยมันมีการต่อยอดไปเป็นเรื่องของcirculation เรื่องของการวางแปลนหรือแม้แต่ดีไซน์ยังไงบ้างครับจริงๆเอาลงไปอยู่ในโซนนิ่งเลยครับผมจัดโซนนิ่งให้เป็น2โซนใหญ่ๆก็คือ happy zone กับ normal zone บ้านทั้งหลังเนี่ยผมให้เป็นแฮปปี้โซนหมดเลยยกเว้นโซนเดียวก็คือที่จอดรถข้างหน้าตัวนี้แค่นั้นใช่ครับก็คือถ้าเกิดไปเจออะไรมาเรื่องราวข้างนอกขอจบตรงนี้เข้าไปข้างในขอให้แฮปปี้ครับก็มีใส่อะไรขำๆเข้าไปในบ้านหลายๆจุดนี่แหละครับอย่างตรงบ้านเลขที่เนี่ยครับก็มีเป็นรูปแบบหน้ายิ้มอันนี้ตั้งใจครับแล้วก็มีงานศิลปะอะไรข้างในคุณลิงท่านไปหามาครับก็ให้โจทย์แกไปว่าอยากได้อะไรที่มันรู้สึกแบบยิ้มได้ครับคือทันทีที่เราจากที่จอดรถผ่านเข้าประตูบ้านไปเนี่ยจะกลายเป็นพื้นที่แห่งความสุขแล้วมองจากภายนอกเนี่ยก็จะเห็นว่าบ้านเป็นเหมือนตัวทีนะครับมันจะมีเป็นแกนแนวตั้งกับแนวนอนที่ชนกันแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะมีผนังที่ค่อนข้างทึบเลยเราจะมองเห็นภายในบ้านได้แบบนิดเดียวเท่านั้นอยากให้เล่าถึงงานดีไซน์ภายนอกครับว่ามีการคิดเรื่อง exterior ยังไงบ้างครับก็reference แรกลูกค้าหามานะครับคุณลิงเขาหามาเป็นบ้านขาวๆอยู่แบบแถบสแกนดิเนเวียนอะไรเงี้ยครับก็อยากได้สไตล์นี้ผมก็อยากทำให้มันเป็นแบบสแกนดิเนเวียนบวกญี่ปุ่นหน่อยแต่ว่าทำยังไงก็ได้ให้มันเข้ากับบริบทของประเทศไทยอะนะจริงๆมันมีรายละเอียดที่ออกแบบไว้อยู่ครับทีเนี้ยจากข้างนอกเนี่ยจะเห็นว่ามันทึบเลยด้านนอกเนี่ยด้วยความที่ด้านตรงนี้มันเป็นทางเข้าออกของรถอะไรเงี้ยครับเราอยากให้ตรงเนี้ยมันให้บ้านมัน private จากข้างนอกนิดนึงทีเนี้ยตัวบ้านอ่ะผมให้มันเป็นสีขาวหมดเลยเรียบๆเหมือนกับ reference ที่ได้มาครับแต่ทีเนี้ยพอจะเห็นรั้วว่ามันจะมีซี่หรือว่ามีรายละเอียดเนี่ยคือด้วยความที่บ้านมันเรียบมากๆเราก็อยากเพิ่มรายละเอียดให้กับตัวงานรั้วกับตัวประตูนะครับอย่างตัวรั้วที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นซี่เป็นเส้นแนวตั้งนะครับแต่อย่างประตูเลื่อนที่เวลารถเข้าออกเนี่ยครับมันจะเป็นรูเป็นดอทจุดๆเนี่ยครับตรงนี้วัสดุมันแตกต่างกันยังไงบ้างฮะคือจริงๆผมตั้งโจทย์ก่อนว่าเราอยากให้มันเรียบแต่ว่ามีดีเทลครับจะทำยังไงให้เรียบแต่มีดีเทลก็คือใช้ให้มันเยอะพอมันเยอะมันจะเกิดเป็นเพลนคือผมเลือกใช้เส้นตั้ง
ตัววัสดุที่ใช้ทำรั้วเนี่ยเป็นซีเมนต์บอร์ดธรรมดาแต่เลือกที่เส้นที่มันเรียบครับแล้วก็เอามาทาสีครับตัวประตูอะครับเป็นเพอร์ฟอเรทอลูมิเนียมเพื่อเวลามันปิดมันเปิดมันซ้อนกันมันจะเห็นเป็นมิติเป็นวงครับแล้วก็มันจะเห็นจากข้างนอกกับข้างในเนี่ยวับๆแวมๆไม่ได้โปมากแล้วก็คนที่อยู่ข้างในยังพอเห็นข้างนอกอยู่ครับแล้วก็อย่างตัวบ้านเองอ่ะมีการคิดเรื่องฟอร์มคิดเรื่องแสงเรื่องทิศทางลมอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับจริงๆเรามีทางเลือกน้อยมากกับที่ดินนะครับเพราะว่าที่ดินในกรุงเทพอ่ะมันมีเท่านี้แหละเราจำเป็นต้องวางบ้านในทิศทางแนวนอนเหนือกับใต้ทีเนี้ยมันจะมีด้านหนึ่งที่มันจะโดนแดดเต็มๆจริงๆเราก็แก้ไขโดยการดีไซน์ตัวข้างบนเนี้ยให้มันช่วยเรื่องกันแดดกันแสงกันความร้อนทั้งหลายครับด้วยรูปแบบเนี่ยเราทำเหมือนเป็นก้อนที่เรียบง่ายอะครับวางเทิร์นกันอยู่ครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูด้านในกันแต่ว่าก่อนอื่นอยากให้พูดถึงทางเข้าก่อนนะครับจากตรงที่จอดรถเนี่ยเวลาจะเข้าสู่ตัวบ้านเนี่ยมันเข้าได้กี่ทางครับจริงๆบ้านหลังเนี้ยมีทางเข้า3ทางครับทางแรกก็คือทางหลักเลยเข้าไปจะเป็นลิฟวิ่งตรงนี้จะเป็นจุดที่เป็นทางเข้าที่ทุกคนเข้าแหละครับเจ้าของบ้านหรือว่าแขกอะไรเงี้ยเข้าแต่ว่าก็จะมีช็อตคัทนิดนึงสำหรับแบบไปทางซ้ายในบ้านหรือว่าผมมาแล้วถือของของครัวของอะไรอย่างเงี้ยจะมีทางที่จากเลี้ยวซ้ายเข้าครัวไปจะไปถึงครัวเลยก็แบบของวางตรงนี้ลกได้เป็นต้นอย่างเงี้ยนะครับไม่ต้องเจอแขกที่อยู่ในลิฟวิ่งครับถ้ามีช่างมีอะไรเงี้ยครับก็จะไปอยู่ด้านข้างฝั่งนู้นเป็นประตูใหญ่เข้าจากรั้วข้างนอกเลยใช่ไหมเราเดินเข้ามาครับผมเวลาสมมติมีช่างมาซ่อมแอร์หรือขนของอะไรก็ตรงนั้นได้เลยเดี๋ยวให้พี่ลิงกับโอติพาเข้าไปดูด้านในครับตอนนี้เราก็เข้ามาด้านในแล้วนะครับโอ้สเปซภายในนี่เปิดโล่งมากๆเลยนะครับแล้วก็เห็นการเชื่อมโยงในแบบหลากหลายมิติเลยเดี๋ยวค่อยๆให้เล่าไปทีละจุดแล้วกันนะครับเดี๋ยวเริ่มจากให้เล่าก่อนว่าเมื่อกี้ตอนที่เราเดินจากภายนอกส่วนที่จอดรถเข้ามานี่นะครับก็จะเจอเป็นแบบทางแคบๆหน่อยเนอะเสร็จแล้วมันก็จะเหมือนระเบิดออกนิดนึงแล้วเราก็จะเจอว่าจริงๆมันจะมีผนัง2ส่วนเนี่ยที่มันกั้นไว้อย่างที่เราคุยกันด้านหน้าผนังตรงนี้ก็จะกั้นไว้แล้วก็จริงๆด้านหลังคือมันเป็นเหมือนเป็นขอดฝั่งหน้าบ้านใช่ครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งผนังที่ทำให้เราไม่เห็นเลยว่าข้างในเป็นยังไงทีนี้ตอนที่ดีไซน์ไว้อยากให้การเข้าถึงการรับรู้ต่างๆเป็นยังไงบ้างครับคือจริงๆครับไอ้ผนัง2อันเนี้ยมันจะช่วยกั้นระหว่างโซนด้านนอกกับข้างในทีเนี้ยเราทำให้ทางเข้ามันเล็กๆหน่อยเพื่อให้เข้ามาแล้วอยากให้สเปซตรงนี้มันดูเซอร์ไพรส์ขึ้นครับแต่ถามว่าพอเวลาเราอยู่ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีช่องเล็กๆที่เราพอจะมองไปเห็นแบบความเคลื่อนไหวหน้าบ้านเหมือนกันนะทีนี้ในส่วนของลำดับของฟังก์ชันที่มันอยู่ภายในส่วนนี้นะครับเรามีการเรียงจัดวางไว้ยังไงบ้างครับแล้วก็มีฟังก์ชันอะไรบ้างพอเข้ามาปุ๊บจริงๆห้องนั่งเล่นเนี่ยมันเหมือนเป็นศูนย์กลางของบ้านนะครับเหมือนอย่างที่บอกว่ามันเป็นหัวใจของบ้านหลังนี้เลยครับคือตรงเนี้ยจะเป็นจุดเชื่อมต่อของทุกโซนเลยจะอยู่ตรงกลาง2ฝั่งของห้องนั่งเล่นเนี่ยมันจะเป็นคอร์ดหน้าบ้านกับคอร์ดหลังบ้านแล้วก็สระว่ายน้ำด้วยแล้วจากตรงกลางเนี่ยมันก็จะแยกเป็นโซนแบบ private แล้วก็เป็นโซนครัวฝั่งนู้นครับผมโอเคตอนที่พี่ลิงเนี่ยครับบรีฟมาการที่ห้องนั่งเล่นต้องเป็นหัวใจของบ้านเนี่ยสิ่งที่ต้องการคือมันต้องตอบโจทย์อะไรบ้างครับจริงๆเป็นบ้านที่เขาเรียกว่า1เลยผมจะมีเพื่อนเยอะนะครับผมแล้วก็พอเริ่มโตเนี่ยภรรยาเริ่มให้ไปเที่ยวข้างนอกน้อยครับผมเริ่มเที่ยวข้างนอกน้อยก็เหมือนเป็นทุกบ้านเลยนะพี่ทำไมแบบไม่มีบ้านไหนให้ไปเที่ยวข้างนอกเยอะเลยนะใช่ครับแล้วก็เขาไม่ให้ดื่มข้างนอกอะไรเงี้ยประมาณนี้แต่ดื่มที่บ้านได้ที่บ้านได้ใช่ครับผมดังนั้นก็เลยบอกว่าเฮ้ยเราก็สร้างสเปซที่ให้เพื่อนๆเราเข้ามารวมถึงการประชุมงานหรืออะไรแบบนี้มันก็จะมาคุยกันตรงนี้ได้เงี้ยครับก็กลายเป็นว่าเป็นสเปซที่มันเลยเป็นหัวใจเพราะว่าเข้ามาแล้วเจอทุกอย่างเลยนะครับผมตรงนี้ก็บอกว่าขอมันเกรดลิฟวิ่งบอกเขาเกรดลิฟวิ่งนะครับผมเป็นโจทย์แรกเพราะจริงๆไม่ได้มีเรื่องห้องรับแขกเป็นความคิดเท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้เหมือนกับเรารับแขกเราก็รับแขกบนโต๊ะอาหารมีอะไรกินอะไรอย่างนี้เลยผมรู้สึกว่ามันสะดวกกว่าในการที่จะคอมมูนิเคตหรือการมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างกันอย่างเงี้ยครับคืออาจจะไม่ได้เป็นรูปแบบของนั่งเล่นหรือรับแขกเดิมๆที่เราเห็นจริงๆมันค่อนข้างจะผสานรวมกันนะใช่ครับแล้วก็พอจะเห็นว่ามันมีสิ่งที่สามารถจะตอบโจทย์
ความต้องการของสมาชิกที่หลากหลายมากๆอย่างผมเห็นตั้งแต่ส่วนแรกที่เป็นพื้นที่ของลูกนะครับที่ถูกดันไว้ส่วนด้านหน้าแล้วก็ส่วนตรงกลางนี้อาจจะเป็นของพี่ลิงกับภรรยาด้วยด้านหลังเองก็มีสระว่ายน้ำการเชื่อมโยงกันที่บอกคือไม่ใช่แค่ระนาบชั้น1ด้วยเรามองเห็นขึ้นไปชั้น2ตรงนั้นที่เดาว่าเป็นห้องทำงานนะครับแล้วตรงนี้ก็แอบเห็นว่ามีข้างบนมีโผล่อีกมุมนึงที่สำคัญคือการเชื่อมโยงกันของภายในภายนอกเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเบลนด์กันไปหมดเลยเราเห็นการใช้วัสดุภายนอกที่มันลามเข้ามาด้านในด้วยอยากให้พูดถึงวัสดุทั้งพื้นผนังฝ้าเลยครับว่ามีการคิดมีการเลือกมายังไงบ้างครับจริงๆการออกแบบมันมีสเปคมาจากผู้ออกแบบเรียบร้อยแล้วแต่ว่าตอนที่ระหว่างเราจะใช้จริงๆก็ไปเจอแบบพี่ๆคนนู้นคนนั้นคนนี้แนะนำอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายคือสเปคตอนแรกครับตรงพื้นน่าจะเป็นกระเบื้องยางแต่ว่าเราอยากได้ฟีลลิ่งที่เป็นไม้เป็นอะไรอย่างเงี้ยพอเป็นไม้ปุ๊บจะปูพื้นไม้ชั้น1อันนี้จะมีความลำบากแล้วเราก็เลยต้องไป research R&D ต่างๆเนี่ยครับสุดท้ายก็คือเราได้พื้นไม้ที่เป็นไม้เอนจิเนียร์ที่ฐานข้างล่างเนี่ยเป็นหินครับสามารถทำให้ปูที่ชั้น1ได้แล้วก็ใช้งานมาได้แบบเต็มประสิทธิภาพอะไรเงี้ยครับกันน้ำกันปลวกอะไรแบบนี้ครับเป็นต้นแล้วสมมุติถ้าเกิดว่ายน้ำเดินเปียกๆเข้ามาก็ถือว่าได้เลยโอเคแล้วก็เช็ดปกติแค่นั้นเองครับต่อด้วยส่วนของผนังจะเห็นว่ามันเป็นวัสดุที่มันเหมือนจากข้างนอกเชื่อมโยงเข้ามาภายในเลยอันนี้มีการเลือกยังไงบ้างฮะจริงๆชั้น1ครับตั้งใจให้มันเป็นสีเดียวกันหมดเลยเป็นเลือกใช้สีเทาเป็นเรื่องสีเทาสอดลองเป็นแนวยาวเพื่อให้ตัวบ้านมันดูยาวครับก็จะเห็นว่ามันช่วยจริงๆเนาะในเรื่องของเส้นแนวนอนในห้องเล่นมันเป็นเหมือนผืนผ้าที่ยาวๆอยู่แล้วอันนี้คือเส้นแนวนอนก็ยิ่งเพิ่มช่วยให้บ้านดูกว้างขึ้นไปอีกโอเคครับแล้วก็ส่วนของด้านบนนะฮะฝ้านี่ก็จริงๆมันจะดูล้อไปกันกับพื้นเนาะมีการเลือกยังไงบ้างฮะหินฝ้าอะไรพวกนี้มันก็มาจากตอนแรกครับผมถามว่าเป็นข้างบนจะเป็นอะไรเป็นฝ้าฉาบเรียบได้ไหมอะไรแบบนี้เพราะว่าแบบมันดูซับซ้อนผู้รับเหมาเห็นแล้วก็แบบร้องนิดนึงครับเพราะว่าจะเห็นว่ามันจะมีดีเทลเกี่ยวกับร่องแบบผมว่าเยอะมากนะครับตรงร่อง LED ตรงเนี้ยรวมมาเกือบ90 เมตรโอ้ครับรอบมาอย่างเงี้ยครับแบบเพราะว่าซ้ายขวาเขาก็นับเป็น2เส้นอะไรแบบนี้ครับก็ต้องใช้แบบดีเทลเยอะสุดท้ายสิ่งที่เราเลือกครับต้องมีความเบาติดตั้งอยู่บนด้านบนได้และทนทานกันน้ำนะครับสุดท้ายเราเลือกเป็นพาสวูดแล้วก็ติดด้วยลามิเนตครับผมซึ่งเป็นลายสีไม้ที่เราใช้เกือบทั้งบ้านตรงนี้ซึ่งจะมีความแบบเทียบสีมาละทางผู้ออกแบบเทียบนานมากเลยให้ดูกลมกลืนกันใช่ครับแต่ลามิเนตลายไม้เนี่ยผมต้องเขียนแบบเอา1แผ่นนะครับมาตัดเป็น6ชิ้นแล้วให้สลับเพื่อไม่ให้ลายมันซ้ำให้มันดูแรนดอมกันนิดนึงให้ดูแรนดอมมีความละเอียดแล้วก็เนี่ยอย่างที่เมื่อกี้บอกว่ามันมีการเว้นไว้เพื่อซ่อนไฟอะไรในหลายๆจุดใช่ครับผมรวมถึงแอร์ด้วยครับแอร์แล้วก็แท็กไลท์ตรงนี้มันก็จะมาดังนั้นดีไซน์มันก็จะออกมาเป็นเส้นคู่แบบวิ่งตั้งแต่สุดผนังฝั่งนึงไปอีกฝั่งนึงให้เกิดมิติอะไรแบบนี้ครับผมเพิ่มความเท่ความอะไรแบบนี้ครับอย่างที่บอกว่าบ้านนี้จะมีการเน้นเรื่องของเส้นสายเยอะมากแล้วก็ในทุกๆพื้นที่ทุกๆระนาบเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันเป็นเส้นวิ่งตลอดซึ่งมันสร้างการรับรู้เรื่องของสเปซได้เป็นอย่างดีเลยนะครับแล้วก็อีกจุดนึงที่รู้สึกว่าน่าสนใจก็คือเราเห็นช่องแสงด้านบนนะคือบ้านหลังนี้มันจะมีลักษณะของระนาบที่มันแบบปิดบังหลายๆส่วนเลยเงี้ยไม่ได้แค่ด้านล่างด้านบนเองก็มีส่วนของผนังที่มันยื่นลงมาแล้วก็มีการเว้นแกปไว้ทำให้มีช่องแสงได้ตรงนี้รู้สึกว่าน่าสนใจความตั้งใจแรกการดีไซน์นี้คือจริงๆต้องเล่าไปที่ไอตัวผนังอันใหญ่ๆก่อนเลยครับคือจริงๆผมตั้งใจไว้ว่า1คือมันกันสายตาจากข้างนอกเพราะว่าจริงๆข้างนอกมันค่อนข้างวุ่นวายแล้วก็มีหอพักอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับมันก็คือเพิ่มความ private ของตัวบ้านอย่างที่2ที่เราได้มาก็คือมันช่วยกันแดดให้กับตัวบ้านพอมันช่วยกันแดดเนี่ยจะสังเกตว่าผมไม่ได้เอาผนังมาอยู่ตำแหน่งเดียวกันกับตัวกระจกของบ้านทีนี้มันจะเกิดแกปอากาศตรงกลางพอเกิดแกปอากาศพออากาศมันหมุนเวียนนะครับมันทำให้บ้านเนี่ยเย็นครับทีนี้มาที่เรื่องช่องแสงที่คุณแก๊ปถามคือที่เราเว้นช่องแสงเอาไว้ครับเพื่อให้แสงมันเข้ามาไหลๆกับตัวผนังเรียก indirect light เพื่อให้ห้องนี้ครับมันได้แสงพอดีโดยที่ไม่นำความร้อนเข้ามาครับจริงๆพอเราดูมันก็เหมือนอย่างที่บอกมีการเว้นช่องว่างไว้แล้วจะบอกว่าคล้ายๆกับเหมือนเป็นผนัง2ชั้นนี้ก็ได้นะแล้วก็ถือว่ามีข้อดีแบบในหลายๆมิติเลยที่สำคัญก็คือเนี่ยแสงเข้ามาก็อาจจะช่วยลดของการใช้ไฟไปได้ด้วยครับแล้วก็ถ้าที่เห็นคุณแก๊ปเห็นก็คือบ้านนี้ตรงห้องโถงไม่มีม่านเลยทั้งที่กระจกสูงมากเกือบแบบ 5.5 เมตรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าไม่มีม่านเลยครับผมเพราะว่าแดดไม่เข้าตัวบ้านเลยใช่ครับทีนี้เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูอีกฝั่งนึงอยากให้เล่าถึงด้านฝั่งนี้ของตัวบ้านนิดนึงนะครับ
จริงๆมุมบริเวณนี้เนี่ยเป็นห้องอะไรครับแล้วก็ด้านหลังผนังที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยมีห้องอะไรซ่อนอยู่บ้างฮะโอเคครับจริงๆโอติดีไซน์แปลนมาเนี่ยเป็นห้องอเนกประสงค์ครับที่เห็นวิวไม่เหมือนกันคือหมายความว่าฝั่งนี้จะเห็นสวนนะอีกฝั่งนี้เห็นสระว่ายน้ำอย่างเงี้ยนะครับผมแต่พอระหว่างกลางทางอ่ะเราชัดแล้วว่าเรามีลูกสาวนะแล้วก็สายแบบแอคทิวิตี้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราอาจจะให้เขาอ่ะเล่นตรงฝั่งที่เป็นสวนเนี่ยปลอดภัยกว่าฝั่งสระดังนั้นน่ะถูกฝั่งนี้เราถูกดีไซน์เป็นห้องเด็กที่เป็นห้องที่ศูนย์รวมความรกทุกอย่างจะอยู่ในห้องนั้นนะครับผมมันก็จะรกอยู่ตรงนั้นเลยแล้วก็ต่อเนื่องมาที่เอาท์ดอร์ของเขาดังนั้นจะมีพื้นที่ของเขาคือค่อนข้างใหญ่ในห้องเชื่อมโยงกับสเปซด้านนอกเลยใช่ครับแล้วเราอะทำงานทำอะไรอยู่เนี่ยก็จะมองเห็นเขาอยู่ด้านในยกเว้นช่วงเวลาเขานอนอย่างช่วงนี้นอนอยู่ก็จะปิดม่านลงมานะครับผมและส่วนหนึ่งก็คือเป็นห้องที่เราทำเป็นห้องอเนกประสงค์แต่ฟังก์ชันหลักๆ 7-80% ที่ใช้จะเป็นฟิตเนสเพราะว่าเราใช้ทุกวันตอนเช้าครับโอเคครับจริงๆถ้าสมมุติว่าผมมองตอนนี้จะมองว่าบ้านเหมือนถูกแบ่งออกเป็น3ตอนก็ได้นะฝั่งหน้าบ้านก็จะมีห้องของลูกใช่ไหมครับแล้วก็มีพื้นที่ขอดสวนด้านหน้าแล้วก็ตรงกลางก็คือเนี่ยเป็นห้องนั่งเล่นตรงนี้ยาวๆเลยและอีกฝั่งหนึ่งสุดท้ายหลังบ้านก็คือเป็นสระว่ายน้ำกับฟิตเนสครับโอเคครับเดี๋ยวเราขยับไปดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับว่าจะมีดีไซน์ยังไงครับครับตอนนี้เราก็เดินย้อนมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับซึ่งก็จะเห็นว่าเป็นพื้นที่ของ pantry แล้วก็ตรงนี้เป็น cocktail bar ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาคุยกันเพราะว่ามันเป็นสีดำเลยไม่แน่ใจว่าเป็นพื้นที่โซนสำหรับของพี่ลิงเลยหรือเปล่านะครับเราก็จะเห็นว่ามีบันไดที่พาเราขึ้นไปชั้น2ได้ด้วยเดี๋ยวให้เล่าถึงส่วนของบันไดแล้วก็ชั้น2นะครับว่าเป็นพื้นที่อะไรแล้วก็มีการดีไซน์บันไดไว้ยังไงบ้างครับครับจริงๆบันไดเนี่ยครับจะเห็นว่ามันเล็กนิดนึงเนาะจริงๆเพราะว่ามันใช้แค่คุณลิงกับพี่แก้วข้างบนนะครับมันเป็นห้องสมุดแล้วก็เป็นที่ทำงานของพี่แก้วกับพี่ลิงด้วยดีไซน์ให้มันเป็นเหมือนชั้นลอยอะครับเพื่อแกแบบสามารถมองลูกๆได้ข้างล่างอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็ถ้าออกจากห้องทำงานนะครับข้างหลังอะมีโซนเป็นระเบียงไว้พักผ่อนอยู่ใต้ต้นไม้ต้นใหญ่ของเราด้านหลังครับก็จะเป็นมุม outdoor ด้วยทำงานแล้วแบบว่าไปพักสายตาไปชิลๆอะไรข้างนอกได้อย่างนี้นะใช่ครับแล้วก็จะเห็นว่าห้องสมุดก็คือเป็นเสี่ยงผืนผ้าเป็นแนวยาวๆไปเลยนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันจะมีไปโผล่ให้เราเห็นจากหน้าบ้านด้วยใช่ไหมฮะนิดนึงใช่ครับผมตอนตรงเดินประตูเข้าจากหน้าบ้านเลยครับเมื่อกี้พอเงยหน้าขึ้นมาก็จะเห็นเลยใช่ครับแล้วก็ส่วนของบันไดให้เล่าถึงดีไซน์นึงจะเห็นว่าด้านล่างเองก็มีช่องเก็บของเยอะทีเดียวเลยนะครับแล้วก็อย่างราวกันตกผมก็รู้สึกว่ามันก็แปลกดีนะเป็นลักษณะแผ่นกระจกที่แบบไซส์ต่างกันเลยครับตรงนี้ดีไซน์บันไดคิดมายังไงบ้างครับคือราวกันตกเนี่ยจริงๆไม่ได้อยากมีด้วยแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยอะเนาะเราก็เลยต้องใส่แต่ว่าเราตั้งใจใส่ให้มันพอดีกับขั้นนะครับเพื่อติดแล้วก็ดีไซน์ให้มันล้อไปกับขั้นถึงข้างบนเลยทีเนี้ยจะสังเกตว่ามันมีราวกันตกแค่ส่วนหนึ่งส่วนข้างล่างเนี่ยผมตั้งใจไม่ใส่เพราะว่าพอมันพ้นเรื่องความปลอดภัยไปแล้วเนี่ยตรงเนี้ยผมอยากให้มันเป็นพื้นที่ที่สามารถนั่งได้จริงๆระดับมันจะสามารถนั่งได้จริงๆแบบที่พี่ลิงนั่งอยู่ตอนนี้เลยใช่ครับเวลาพี่ลิงแกพาเพื่อนๆมาอะไรเงี้ยค็อกเทลเนี่ยมันสามารถนั่งได้นั่งมันจะกระจายกันไปอ่ะมีคนนั่งตรงนี้มีคนนั่งตรงคุณแก๊ปบางอีกกลุ่มนั่งอยู่ข้างนอกบ้านบางส่วนกินข้าวบางส่วนนั่งโซฟาอะไรแบบนี้ครับมันก็กระจายไปเมื่อกี้ตอนแรกที่บอกเรื่องของราวกันตกว่าแบบจริงๆก็ไม่มีก็นึกภาพออกนะว่าจริงๆเราจะเป็นโล่งๆเลยก็ได้หรือเราจะทำบันไดที่มันเปลือยกว่านี้ก็ได้แต่ว่าพอเราทำบันไดที่เป็นทึบแบบนี้เนี่ยได้ประโยชน์จากการที่มีพื้นที่เก็บของด้านล่างใช่ซึ่งอันที่บอกว่ามีหลายช่องมากๆเลยใช่มันซ่อนไว้อยู่ประมาณสักกี่ช่องคะเนี่ยแล้วก็เป็นกดกระเด้งแบบนี้ฮะใช่ครับเป็นกดกระเด้งครับแต่ว่าตอนแรกเนี่ยคือคุณลิงจะทำค็อกเทลตรงนี้ไหมครับผมมันนึกภาพแล้วมันต้องแบบรกแน่นอน อยากให้มันสวยตลอดครับเราก็เลยมันเป็นพื้นที่เหลือใต้บันไดใช่ไหมแล้วก็ทำเป็นห้องเป็นช่องเก็บของแต่สามารถปิดได้แล้วก็เก็บของได้จริงที่สำคัญมันเป็นโจทย์เลยคือเราอยากให้มันสามารถหยิบใช้ได้ง่ายสะดวกมันก็เลยต้องถูกแบ่งออกเป็นหลายๆอันครับแล้วก็จะมีบางช่องที่เป็นแบบโชว์ได้นะครับแล้วก็ทีนี้มาถึงส่วนนี้บ้านที่เรานั่งอยู่เป็นอย่างที่ผมบอกว่าเป็นพื้นที่ที่เราเห็นว่าเป็นสีดำนะตั้งแต่เข้ามาอันนี้ให้พี่ลิงเล่าแล้วกันครับเดาว่าน่าจะเป็นมุมดีไซน์มาเพื่อพี่ลิงเลยเห็นว่าอย่างตัวไอแลนด์ตรงนี้ที่เราอยู่เนี่ยก็มีความยากในการหาวัสดุเหมือนกัน
จริงๆต้องบอกว่าไม่ได้ยากมากนักณโจทย์แต่เจ้าของบ้านทำให้ยากเองครับผมก็คือว่าโอติบอกว่าเขาต้องการยื่นได้25 เซนตรงที่คุณแก๊ปสอดขาเข้าไปได้ยื่นได้25 เซนเพื่อให้นั่งเพื่อนั่งได้ขั้นต่ำ25 ถึง 30 เซน2คือต้องบาง2 เซนแม็กซิมัมอย่างเงี้ยซึ่งโจทย์ก็ไม่ได้ยากมากนะครับตรงนี้คือเราสามารถใช้หินหรือหินคอร์สทั่วไปได้แต่โอติบอกว่าคุณลิงอยากให้มันด้านมันเริ่มแบบด้านแล้วพอคำว่าด้านแล้วมันเป็นวัสดุที่ต้องแบบขอบข้างกับด้านบนน่ะต้องเป็นเนื้อเดียวกันไม่มีละในตลาดแล้วถ้าเกิดเราได้ใช้พวกลามิเนตแปะมาอะไรอย่างเงี้ยมันจะเห็นขอบก็ไม่ผ่านสุดท้ายก็คุยกันแล้วผมก็ไปรีเสิร์ชเจอสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นนวัตกรรมตัวนี้แล้วกันเรียกว่า solid laminate มันจะเป็นเหมือนเอาพวกแผ่นเรซินน่ะมาผ่านโปรเซสหลายๆอย่างซ้อนทับอะไรกันก็ไม่รู้ล่ะครับทำให้ได้ตัวนี้มาซึ่งด้านขอบข้างกับด้านบนเนี่ยมันจะเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็มันจะมีความหนาเพียงแค่1 เซนแล้วก็ยืนได้และแข็งแรงอันนี้บางมากจริงอย่างที่พี่ลิกบอกว่าทนเรื่องของความแข็งแรงก็คือความร้อนน้ำเนื้ออะไรนี่หกได้เทะสบายเลยได้เทะกรดเกล็ดได้หมดรอยขีดข่วนได้ด้วยคือหมายความว่าสมมติว่าเราเอารอยขีดข่วนเลยอย่างเงี้ยครับผมมันมีคุณสมบัติที่แบบเอาเตารีดมารีดแล้วก็หายไปได้เลยเฮ้ยจริงเหรอพี่จริงครับเหมือนเสื้อเลยนะรีดแล้วเลือดนี้อย่างนั้นเลยการกดกันอะไรคือมันออกแบบมาสำหรับเป็นท็อปครัวครับมันเหมือนมันใหม่ในประเทศไทยนะแต่ว่าที่อิตาลีเขาใช้กันเยอะครับซึ่งสีดำนี้ก็จะต่อเนื่องไปถึงส่วนของตู้เย็นนะครับแล้วก็ส่วนของเคาน์เตอร์ที่ชิดผนังตรงนี้นะครับหน้าบานต่างๆรวมถึงประตูบานนี้ด้วยที่เป็นบานเลื่อนด้านหลังก็จะเป็นครัวไทยใช่ไหมครับครัวไทยครับโอเคครับเดี๋ยวให้พาเข้าไปดูด้านในนะครับครับตอนนี้เข้ามาในห้องครัวแล้วนะครับโอ้มีสกายไลท์ด้วยนะฮะเดี๋ยวให้โอติเล่าให้ฟังก่อนเลยว่าตำแหน่งของครัวเนี่ยมันมีการเชื่อมโยงกับพื้นที่ส่วนอื่นในบ้านยังไงบ้างนะมีเห็นออกไปข้างหลังได้แล้วตรงนี้ก็มีทางเดินไปต่อด้วยครับครับจริงๆห้องเนี้ยครับต้องบอกว่ามันเป็นห้องของพี่แก้วเลยมันจะเป็นภรรยาของคุณลิงนะครับใช่ครับพี่แก้วขอตรงนี้พี่ลิงแทบไม่ยุ่งเลยครับใช่เลยใช่ครับพี่แก้วโจทย์แรกเลยคือแกชอบสีเทาอ่อนครับแล้วจริงๆข้างนอกเมื่อกี้นะครับมันไม่ได้ทำครัวแบบจริงจังเลยแล้วตรงเนี้ยจะเป็นครัวไทยที่ทำแบบจริงจังครับตรงกลางเนี่ยจะอย่างมีไอแลนด์สำหรับวางของให้ลูกทานข้าวได้อะไรเงี้ยครับทีนี้ผมก็เลยออกแบบให้ตรงกลางเป็นไอแลนด์ใช่ไหมฝั่งหนึ่งถ้าจะให้มันสวยฝั่งหนึ่งมันต้องเป็นเคาน์เตอร์แล้วอีกฝั่งเนี่ยผมตั้งใจให้มันเรียบหมดเลยก็เลยพวกตู้เก็บของตู้เย็นจะอยู่ฝั่งนู้นเพราะว่าจริงๆตู้เย็นตูดลึกมันอยู่ฝั่งตู้มันจะสวยกว่าฝั่งนี้ก็จะเป็นตู้เย็นทั้งหมดส่วนด้านหลังที่ออกไปทางนู้นก็คือจะเป็นโซนเซอร์วิสของโซนแม่บ้านนะครับส่วนฝั่งเนี้ยจริงๆมันจะมีห้องน้ำแขกครับ powder room กับทางเข้าที่เป็นทางลัดของตัวบ้านแล้วก็อันนี้คือพี่แก้วเองก็คือทำครัวเองเลยไหมฮะทำครัวเองครับทำคู่กับแม่บ้านคู่กับพี่เลี้ยงแล้วก็ทำจริงจังครับดังนั้นก็จะเห็นว่าแบบตอนแรกคือครัวไทยจะมีขนาดแบบค่อนข้างใหญ่อย่างเงี้ยแบบ6 เมตรแผงนึงอะไรแบบนี้ก็คือทำจริงจังสตอเรจก็เก็บของกันแบบเยอะยิ่งใหญ่ใช่ครับยิ่งใหญ่ครับผมซึ่งเครื่องครัวพวกนี้นี่ก็คือพี่ลิงเองก็คือเป็นคนหาเองหมดเลยอันนี้เครื่องครัวหาเองครับผมหาเองก็คือว่ามันมีโจทย์มาก่อนว่าจากสถาปนิกว่าโอเคในเมื่อห้องเนี้ยพื้นเป็นสีเทาข้างนอกเป็นด้านเรียบร้อยแล้วตรงเนี้ยอยากได้ที่มีความเงาเหมือนกระจกนิดนึงครับเราเริ่มจากเราไม่รู้เพราะเราไม่ได้ซื้อของแบบนี้มาอย่างนี้ใช่ไหมครับเราก็เลยไปที่บุญถาวรครับเยอะมากอย่างเงี้ยพอผมเข้าไปเดินดูปุ๊บมันก็เจอในแบบที่เราอยากจะได้เราต้องการที่ทรงโมเดิร์นนะดูอวกาศหน่อยเหมือนกับมีความไซไฟนิดนึงนะครับเพราะผมเป็นคนชอบเทคโนโลยีมากแล้วประกอบธุรกิจแบบด้านนี้อยู่อย่างเงี้ยอยากให้มันดูเท่ๆอะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บพอเราเจอหลายแบรนด์ที่แบบดีไซน์คลีนมินิมอลเข้ากับบ้านแต่บางแบรนด์มันก็จะไม่ตอบโจทย์เกี่ยวกับเรื่องฟังก์ชันการใช้งานแบบครัวไทยอย่างฮูดอย่างเงี้ยครับเราก็จะเห็นว่ามันมีฮูดหลายแบบแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดทำผัดไทยผัดกะเพราเนี่ยมันต้องการฮูดที่มีความแรงลมสูงมากๆเรากำลังพูดถึงกับ 1,600 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีอะไรพวกเนี้ยเรื่องพวกเนี้ยซึ่งเราไม่รู้ครับพอเราไปถึงที่นู่นน่ะเราคุยกับ PC คนที่แนะนำการขายเขาบอกว่าพี่ทำอะไรผมมาถามจะรู้ไปทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยจะรู้ไปทำไมแบบก็อยากให้ได้ฮูดนะแต่นี่คือกลายเป็นว่าแบบมันต้องแรงพอนะพี่ถ้าเกิดว่าพี่ทำจริงจังไอ้แบบนี้ใช้ไม่ได้ซึ่งผมว่าอ้าว
อย่างนั้นเลยเหรอซึ่งลงมาถึงเตาแก๊สด้วยครับเตาแก๊สก็มีหลายแบบมันจะเป็นเตาแก๊สที่หัวทองเหลืองที่ไฟแรงพอมันถึงจะผัดแบบนี้ได้ดังนั้นน่ะมันใช้พวกเตาอินดักชันอะไรอย่างนี้ไม่ได้ดังนั้นโจทย์มันก็เลยเขาเรียกว่าเหมือนกับไปแล้วรู้มากขึ้นได้ข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมด้วยใช่ครับคือทั้งดีไซน์ข้อมูลมันถึงจะอยู่ในจุดที่เรามาตัดสินใจว่าจะซื้ออะไรยังไงบ้างอย่างเงี้ยครับผมดังนั้นก็ไปที่นู่นก็พอครบหมดอ่ะผมก็ซัดเลยตั้งแต่เตาอบฮูดฮอปเครื่องล้างจานมีเครื่องล้างจานซ่อนอยู่ตรงนี้มีซ่อนอยู่ตรงนี้ด้วยใช่ครับผมมีซิงค์มีพวกตัวเขาเรียกว่าอะไรนะก๊อกน้ำอะไรแบบนี้ครับเราก็ไปซื้อมาจากที่เดียวเพราะว่าเวลามีปัญหาหรือมีเซอร์วิสใช่ไหมครับเราก็เรียกที่เดียวมันก็จะง่ายถ้ามันกระจายกันซื้อผมว่าอาจจะไม่ค่อยดีครับสุดท้ายคือตอบโจทย์ทั้งเรื่องของฟังก์ชันแล้วก็ดีไซน์เลยใช่ครับก็คือได้ดีไซน์ที่ไปในทิศทางเดียวกันกับที่ทางสามดิกวางไว้ด้วยใช่ครับแล้วก็ตอบโจทย์ฟังก์ชันซึ่งผมว่านี่สำคัญนะหลายๆคนน่าจะมีความรู้สึกเหมือนกันในบางทีเราไปบุญถาวรแล้วเนี่ยเราตั้งใจไปด้วยการที่เราอยากจะได้ของชิ้นหนึ่งแบรนด์หนึ่งอาจจะหาข้อมูลมาแล้วแหละแต่สุดท้ายพอไปเจอ PC ให้ข้อมูลมาเนี่ยเราก็พบว่ามันมีของที่ประสิทธิภาพดีกว่าหรือตรงกับไลฟ์สไตล์ตรงกับความต้องการเรามากกว่านะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีในการที่สุดท้ายได้ของที่มันตอบโจทย์เรามากๆเลยนะฮะใช่ครับแล้วเราไม่รู้ด้วยคือหมายความว่าเราต้องไปก่อนเราถึงจะรู้ว่าไอ้สิ่งที่ requirement จะต้องการน่ะจริงๆมันมีเชิงเทคนิคหรือฟังก์ชันที่ไม่เหมือนกันไปคุยกับ PC เอาเขาให้คำแนะนำเราได้เราไม่รู้หรอกครับผมโอเคครับอีกจุดหนึ่งที่อยากพูดถึงในครัวก็คือนี่สกายไลท์ตรงนี้นะฮะให้เราหนึ่งว่าดีไซน์นี้มายังไงตั้งแต่แรกเลยไหมหรือแบบมาถึงแล้วเราลองมาเห็นตอนหน้างานเนอะอะไรเงี้ยเจาะหน่อยดีกว่าอะไรแบบนี้ครับไม่มีตอนแรกตัวนี้ไม่มีแต่พอมาเดินมาดูอ่ะตอนนั้นที่มันยังไม่เสร็จเขายังไม่ทำข้างบนใช่ไหมครับเราตีแบบเหมือนด้านข้างก่อนมีคานมีอะไรแบบนี้ผมเดินมากับแล้วก็บอกสถาปนิกว่าโหวิวมันสวยมากเลยที่เห็นข้างบนได้โหเลยมาแบบเฮ้ยเพราะว่ามันจะเห็นจากต้นไม้จากข้างบนหมดเลยแล้วกลายเป็นว่าแบบฟีลลิ่งมันแบบยืนตรงนี้คุณแก๊ปนั่งอยู่เนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันผ่อนคลายรีแลกซ์ครับผมมีเห็นต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยตอบโจทย์ทุกอย่างเลยสถาปนิกก็ชอบมากอันนี้ชอบมากใช่ครับแบบอนุมัติทันทีรีบเขียนแบบไม่ได้จ่ายตังค์เพิ่มนะไม่ได้จ่ายตังค์เพิ่มนะคือมาเองเลยอย่างเงี้ยครับผมมันทำให้ฝ้าดูสูงขึ้นด้วยใช่กำลังจะบอกว่าคือตรงนี้ฝ้ามันดูเตี้ยเลยนะอันนี้ก็ทำให้สูงขึ้นแล้วก็ได้แสงได้วิวได้อะไรจริงๆในครัวมีแดดบ้างก็ดีครับแล้วจริงๆอ่ะข้างๆเนี้ยมันมีต้นไม้ใหญ่อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกว่ามันมีต้นประดู่ซึ่งนี่คือเป็นต้นไฮไลท์ของต้นแรกที่ตั้งเดิมของบ้านด้วยใช่ครับโอเคครับเดี๋ยวจากตรงนี้เราจะเดินออกไปพื้นที่ outdoor ส่วนที่เป็นสระว่ายน้ำกันต่อนะครับครับผมครับจากห้องครัวนะครับตอนนี้เราออกมาพื้นที่ด้านหลังบ้านก็จะเป็นส่วนของ outdoor แล้วก็มีสระว่ายน้ำด้วยแล้วก็สามนิกเปลี่ยนไปนะฮะเป็นอีกท่านหนึ่งมาก็เป็นโบนะครับก็เป็นจากวันแอนด์ฮับเหมือนกันครับคู่กันเราสลับกันมาพูดคุยกับโบบ้างเดี๋ยวให้โบเล่าให้ฟังถึงการดีไซน์พื้นที่ด้านหลังหน่อยนะครับว่ามีการคิดมายังไงบ้างทั้งเรื่องของทิศทางเรื่องของมุมมองที่เปิดนะครับโจทย์ตอนแรกที่เราได้ไว้ว่าอยากได้บ้านที่มีคอร์ดอยู่ตรงกลางครับแต่ว่าสุดท้ายลองทำการทดลองแล้วว่าฟังก์ชันแบบนั้นมันไม่เชื่อมโยงกับบริบทกับต้นไม้ที่อยู่หลังบ้านตรงนี้ด้วยครับก็เลยลองเปลี่ยนวิธีการใหม่ด้วยการเอาตัวบ้านอยู่ตรงกลางแล้วก็กระจายคอร์ดเป็นด้านหน้ากับด้านหลังแทนครับทีนี้มันก็เลยทำให้เราต้องเอาสระว่ายน้ำไว้ด้านหลังซึ่งขนานกับตัวบ้านครับฟังก์ชันสระในยุคหลังคือมนุษย์มันไม่ได้ใช้สระเพื่อว่ายอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเราก็เลยวางสระขนานกับตัว living area เพื่อใช้แบบ take view ได้ด้วยครับแล้วตัวสระนี่ก็วางอยู่ในทิศเหนือก็คือเวลาที่มันมีลมมาจากทิศเหนือมันก็จะเอาความเย็นจากสระครับเข้ามาสู่ตัวบ้านได้ด้วยครับทำให้หลังบ้านเราไม่ร้อนแล้วเราก็ใช้ไอ้ตัวไซเกาหลีเนี่ยเป็นเหมือนแบบกำแพงกั้นครับระหว่างบ้านเรากับบ้านข้างหลังครับต้นไม้ด้านหลังตรงนี้ที่เราบอกเนี่ยเมื่อกี้เราเห็นตั้งแต่ส่วนของครัวไปแล้วนะครับให้พี่เลี้ยงเล่านิดนึงเท่าที่ผมรู้มาก็คือเป็นต้นที่อยู่กับที่ดินเดิมมาเลยใช่ไหมฮะครับอันนี้เป็นต้นประดู่อินเดียครับผมตอนที่มาซื้อที่ดินตรงนี้ก็จะเห็นต้นนี้ใหญ่มากซึ่งตรงนี้ตัดลดทอนความสูงมาละครึ่งหนึ่งตัดไปแล้วด้วยใช่ครับผมครับ
แล้วก็อยากรักษาต้นนี้เอาไว้ก็เลยมีการล้อมรากตัดรากล้อมรากไม่งั้นรากมันมาถึงตรงที่คุณแก๊ปยืนอยู่เลยครับโอ้จริงเหรอฮะใช่ครับยาวมาจากนั้นมาถึงนี่เลยใช่ครับผมก็มีการตัดใช้บริการลูกขกรครับอย่างเงี้ยเข้ามาจัดการลดตัดต้นไม้ล้อมรากเพื่อให้การทำโครงสร้างต่างๆมันปลอดภัยแล้วก็ทางต้นไม้เองก็ปลอดภัยด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมตรงนี้ก็น่าจะเป็นที่เขาตั้งใจให้เป็นแบบไฮไลท์ของหลังบ้านสามารถมองเห็นได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมดีๆเรื่องของสระว่ายน้ำบ้างครับขนาดก็ถือว่ายาวเหมือนกันนะครับประมาณ14 เมตรมีการดีไซน์เป็นยังไงบ้างครับแล้วก็เรื่องของวัสดุด้วยครับตรงจริงๆคือสถาปนิกก็จะจบที่แบบเป็นสระว่ายน้ำอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าเราเห็นว่าบ้านเรามันจะมีหมามีเด็กครับน้องหมาก็เล่นด้วยฮะหมาว่ายด้วยกันครับผมจริงๆสระว่ายน้ำถูกดีไซน์มาจากตอนแรกว่าหมาตัวน้องเฟรนชี่ครับชอบว่ายน้ำดังนั้นน่ะโจทย์เรื่องสระว่ายน้ำจึงเป็นโจทย์สำคัญให้ทางสถาปนิกมาจากหมาวัสดุที่เราเลือกใช้ครับตอนนั้นก็พบปัญหาเคยรีเสิร์ชเจอว่าเดินบนกระเบื้องบาดหรือล่อนหรืออะไรแบบนี้เราก็เลยว่าเอ๊ะทำยังไงดีก็ไปเจอหาหลายเทคโนโลยีสุดท้ายเจอเป็นไลเนอร์ที่เป็นลายหินอ่อนสีขาวสอดคล้องไปกับบ้านซึ่งมันจะได้ผิวสัมผัสที่แบบนุ่มเท้าแล้วก็ไม่เป็นอันตรายแล้วก็ในส่วนของวัสดุเพิ่มเติมนะครับอย่างกระเบื้องที่เราเห็นมาตั้งแต่ทางด้านหน้าบ้านแล้วก็เห็นภายในบ้านบางส่วนเนี่ยก็ยังคงตามมาส่วนด้านหลังบ้านด้วยมีการคิดเรื่องของเส้นสายที่ต่อกันเหมือนเดิมอีกไหมครับคือเราใช้กระเบื้องแผ่นใหญ่นี่แหละแต่ว่าใช้การลดทอนความใหญ่ของมันด้วยการทำร่องนะครับครับตัวไฮไลท์ของมันก็คือเส้นทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องจบต่อกันครับอันนี้พี่เข้าใจถูกไหมว่าเส้นขอบของตรงนี้มันก็จะต่อมายังพื้นใช่ไหมครับใช่ครับแล้วก็วิ่งไปตรงนั้นด้วยตรงกันแล้วก็ถึงข้างบนโอ้โหใช่ครับครับแล้วก็ไม่ใช่ดีเทลแค่เส้นนี่นะครับมันจะมีเรื่องยาแนวด้วยการยาแนวเนี่ยไม่ใช่ว่ายาแนวให้เต็มแผ่นครับมันจะเป็นยาแนวให้เหมือนกับให้ลึกลงไปหน่อยให้ลึกลงไปนิดนึงเท่ากับที่เซาะร่องดังนั้นก็ดูไม่ออกเลยว่าแผ่นไหนมันกระเบื้องมันต่อกันยังไงตรงนี้ก็จะมองไม่เห็นนี่ก็เป็นอีกหนึ่งดีเทลนะฮะครับผมเพราะผมดูอย่างเงี้ยผมก็ยังพยายามจะดูว่าเส้นไหนที่มันดูเป็นเส้นแบบขอบเขตของแผ่นนะแล้วเส้นไหนที่มันเป็นซอคือเราจะเห็นว่ามันมีเส้นที่มันบางอยู่แต่ก็ไม่รู้เข้าใจถูกไหมนะว่าเส้นบางนั้นคือเป็นขอบเขตหรือเปล่าครับนี่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับว่าต้องเพ่งแล้วก็ยังลังเลนะใช่ครับครับแล้วก็จะเห็นว่าตรงนี้มันเป็นผนังที่แบบยาวๆเลยฮะสีขาวซึ่งมีความเรียบเนียนมากครับจริงๆแบบบ้านบางหลังที่ไปมาก็จะเห็นแบบบางทีฉาบแล้วก็มีแบบเป็นคลื่นหน่อยอะไรเงี้ยบ้านหลังนี้เนี่ยวิธีการก่อสร้างเป็นยังไงฮะถึงทำได้เรียบเนียนขนาดนี้ครับล้ำลึกนิดนึงนะครับผมล้ำลึกนึงตรงนี้ตั้งแต่ตรงขอบตรงนี้ถึงตรงนั้นนะครับยาวทั้งหมด16 เมตรนะครับ16 เมตรโดยที่ไม่มีเสาเลยนะครับแล้วก็ไม่มีร่องเลยซึ่งตอนที่จากแบบของสถาปนิกส่งถึงผู้รับเหมาผู้รับเหมาว่าทำไม่ได้เพราะว่าถ้าทำแล้วยังไงก็ต้องร้าวหรือแครกใช่ไหมครับเสร็จปุ๊บผมเองก็แบบเห็นบ้านต่างประเทศมันทำได้แบบไม่มีเสาแบบนี้แหละอะไรแบบนี้มันต้องยังไงบ้างก็ไปหาในข้อมูลนั่นแหละเขาพบว่าต้องติดตะข่ายไฟเบอร์เมชเขาเรียกว่าตะข่ายไฟเบอร์เพื่อให้มันเกิดความยืดหยุ่นไม่ใช่ตะข่ายโครงเหล็กนะครับเป็นตะข่ายไฟเบอร์ยืดหยุ่นได้แล้วมันจะติดไปตอนไหนฮะหมายถึงว่าก่อนที่เราจะฉาบเพื่อให้การฉาบมันแบบมีอะไรยืดหยุ่นติดตะข่ายไฟเบอร์ตรงนี้แต่ส่วนมากไม่ค่อยทำกันเท่าไหร่มันจะราคาขึ้นอีกพอสมควรใช่ครับราคาขึ้นพอสมควรแล้วก็ไม่มีใครรู้ครับเขาติดตรงนี้ปุ๊บต่อมาก็เรื่องสีครับเราต้องเลือกสีที่มีความยืดหยุ่นพิเศษเพราะว่ามันจะได้เหมือนยืดหยุ่นทั้งในส่วนของงานฉาบงานสีแล้วก็โครงสร้างอันนี้คือผมคาดหวังว่ามันน่าจะโอเคดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเฮ้ยมันออกมาเนี่ยอย่างแผงเนี้ยผมว่าอยู่มา 8-9 เดือนแล้วเนาะ9 เดือนก็ยังไม่เห็นอะไรที่แบบมีรอยเรียบเหมือนเดิมงั้นเดี๋ยวจากตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราให้โบกับพี่ลิงพาขึ้นไปดูชั้น2ห้องนอนกันต่อนะครับได้ครับครับแล้วก็ขึ้นมาชั้น2แล้วนะครับซึ่งบันไดที่เราขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ยมันจะไม่ใช่บันไดที่เราเห็นตรงกลางส่วนนั่งเล่นนะอันนั้นก็คืออย่างที่บอกขึ้นไปตรงพื้นที่ทำงานนะครับอันนี้มันก็จะหลบมาเป็นอยู่ด้านหลังหินบุ๊กแมทนะพี่นะอยู่ฝั่งตรงนั้นนะครับแล้วก็พอขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวให้โบเล่าก่อนว่าชั้น2แบ่งเป็นห้องอะไรบ้างครับคือชั้น2เนี่ยเราจะแบ่งเป็น2ปีก
ครับ คือฝั่งที่เป็น Garden View คือเป็นโซนด้านหน้าบ้านครับก็จะเห็นต้นไม้ที่เป็นคอร์ดเหล็กกับโซนด้านหลังเนี่ยเราใช้พื้นที่เป็น Master Bedroom ครับก็จะเทควิวตรงสระว่ายน้ำหลังบ้านแล้วก็ต้นประดู่อินเดียครับครับแล้วการดีไซน์ห้องนอน Master Bedroom เนี่ยดีไซน์มายังไงบ้างครับจริงๆห้องเนี้ยมันเรียกว่ามาดีอยู่แล้วคือด้วยตำแหน่งทิศมุมมองทุกอย่างมันใช้ประโยชน์จากพื้นที่ส่วนกลางหมดเลยครับเพราะฉะนั้นเราก็จะพยายามทำให้ห้องเนี่ยดูเรียบที่สุดครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะเป็นเรื่องการวางฟังก์ชันความต้องการของลูกค้าครับก็คือเริ่มต้นเนี่ยไอตัวเตียงเนี่ยเราก็จะเป็น2เตียงที่เป็น6ฟุตครับกับ3ฟุตครับเพราะว่าตัวลูกค้าเนี่ยอยากให้ลูกสาวเนี่ยนอนในห้องเดียวกันก่อนนอนครับครับไทเกอร์ก็มานอนด้วยใช่ไหมฮะใช่ครับบนเตียงเนี้ย6ฟุตเนี่ยก็จะมีไทเกอร์ครับผมมีลูกสาวแล้วก็ภรรยาผมในส่วน3ฟุตครึ่งเนี่ยก็เป็นผมหลักไทเกอร์มันจะมานอนกับผมสลับกับนอนกับคุณแก้วแล้วแต่ว่าวันนี้อยากรักใครเป็นประมาณนี้ครับโอ้จริงๆผมก็อย่างนี้เหมือนกันพี่ผมก็มี2เตียงแบบนี้แล้วผมก็จะต้องเป็นเตียงเล็กเนี่ยเตียงเล็กครับครับแล้วมุมอื่นอย่างตรงนี้เห็นว่ามีการเปิดมุมมองไปหลังบ้านก็จริงแต่เราทำเป็นเหมือนเป็นเบย์วินโดว์นี้นั่งได้กว้างๆยาวๆเลยด้วยนะครับจริงๆไม่ได้คิดว่าลูกค้าจะใช้แบบทำงานใช้โน้ตบุ๊กทำงานตรงนี้ได้ด้วยอะไรเงี้ยครับจริงๆก็ตั้งใจทำให้เป็นที่นั่งเล่นเล็กๆครับในห้องนอนอะไรครับแต่ด้านล่างก็คือซ่อนฟังก์ชันอันนี้คือเปิดเก็บของได้ด้วยใช่ครับแต่พี่คือนั่งทำงานตรงนี้ด้วยเลยฮะฟังก์ชันหลักแบบใช้บ่อยสุดคือลูกสาวเนี่ยจะหยิบหนังสือนิทานมานั่งอ่านเล่นหรือผมก็มาอ่านกันตรงนี้แต่มันไม่มีโต๊ะไม่มีอะไรก็จริงๆมันจะมีแบบเป็นโต๊ะเล็กๆครับโต๊ะที่แบบว่าโมบายตอนแรกมันถูกย้ายไปเลยบ้างเพราะว่าตั้งง่ายๆไปเลื่อนมาใจไม่อยากเอางานมาทำในห้องครับผมแต่บางทีก็แบบอดไม่ได้กลางคืนอะไรเงี้ยจริงก็จะมีโต๊ะเล็กๆครับผมแบบเสียบเข้าไปแบบเข้าร่องได้อะไรเงี้ยครับผมใช่ครับผมเพื่อให้ใช้เล็กๆอะไรเงี้ยแล้วก็แสงมันก็จะออกไปที่ฝั่งด้านหลังแทนไม่กวนคนตรงนี้ครับแล้วก็ระเบียงก็จะเป็นไซส์เล็กๆนะครับอันนี้ก็คือคิดมาแล้วว่าเจ้าของอาจจะไม่ได้ต้องการพื้นที่ภายนอกหรือเปล่าครับจริงๆตอนแรกดีไซน์เป็นระเบียงหมดเลยตรงนี้อาจจะเป็นระเบียงยาวเลยเป็นระเบียงยาวแล้วก็ถูกตัดคือเราตัดแล้วก็ใช้พื้นที่ตรงนี้แหละเป็นวินโดว์ซีทเล็กๆครับแล้วก็ส่วนของหลังผนังหัวเตียงตรงนี้ก็คือจะเป็น walk-in closet เลยใช่ไหมครับ closet ครับผมแล้วก็มีมุมโต๊ะเครื่องแป้งด้วยเครื่องแป้งครับโอเคฮะจากตรงนี้เดี๋ยวให้พี่ลิงพาไปดูห้องน้ำหน่อยนะครับได้ครับผมครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาภายในห้องน้ำของ Master Bedroom แล้วนะครับเดี๋ยวให้โบเล่าหน่อยว่าดีไซน์ไว้ยังไงบ้างครับก็คือดีไซน์ห้องเนี้ยครับมันเป็นห้องน้ำ Master Bed ที่ใช้งาน2คนครับก็คือมีคุณลิงกับแฟนคุณลิงนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะดีไซน์เป็นแบบ His and Her หมดเลยครับทั้งอ่างแล้วก็นี่ชาวเวอร์ด้วยใช่อ่างชาวเวอร์แล้วก็ภาพรวมของห้องน้ำเนี่ยจะใช้เป็นสีขาวเป็นหลักครับแล้วก็เห็นมีการเจาะสกายไลท์ด้วยนะทำไมถึงเจาะเป็น2จุดแบบนี้ฮะจริงๆเราเจาะเป็น2จุดเพื่อให้งานมันดูสมมาตรกันเวลามองมาครับเวลาที่เราจัดแล้วของมันดูสมมาตรเนี่ยงานมันจะดูหรูขึ้นครับในส่วนของวัสดุเนี่ยเห็นว่ามีการใช้กระเบื้องนะครับแล้วก็ผมจะเห็นว่าเนี่ยมันมีการซ้อร่องด้วยซึ่งก็เข้าใจว่าเป็นการล้อกับเทคนิคที่เราใช้ด้านล่างอันนี้เนี่ยมีการคิดมายังไงบ้างครับตรงกระเบื้องพวกวัสดุมันมาทีหลังจากของสถาปนิกเหมือนตอนแรกจะบอกออกแบบสเปซไปก่อนแต่หลังจากสเปซมันเสร็จใกล้เสร็จเรียบร้อยสถาปนิกก็โยนมาว่าอยากให้เป็นภาษาเดียวกันกับที่เรื่องสอดรอบด้านล่างนะครับใช่ครับซึ่งก็จะเห็นว่ามันเหมือนคล้ายๆโมเสกห้องน้ำกับโมเสกมันจะคล้ายๆคู่กันใช่ไหมครับเขาก็เลยแบบล้อเป็นเหมือนโมเสกแต่ถ้าเกิดเราโมเสกมาติดงานมันจะไม่เรียบร้อยมันก็เลยออกมาเป็นรูปแบบนี้แล้วก็ให้เส้นมันต่อเนื่องกันระหว่างแบบเส้นต่อเส้นระหว่างรอยต่อแผ่นแล้วซึ่งแบบมันเป็นกระเบื้องสีเดียวกันประเภทเดียวกันหมดเลยแต่พอมันปูปุ๊บมันก็จะไม่เหมือนกันส่วนในห้องน้ำก็ทางสถาปนิกก็ออกแบบให้เป็นซอร่องเนื่องจากว่ามันจะได้ไม่ลื่นมันเป็นแบบเดียวกันสีเดียวกันเลยนะครับแต่พอซอแล้วก็มีความแตกต่างกันแล้วก็เส้นอย่างที่บอกเนี่ยจากผนังตรงมาเนี่ยก็จะมาต่อกับพื้นด้านล่างทั้งที่พื้นเป็นแผ่นใหญ่แต่เราก็จะให้เส้นต่อเนื่องกันแล้วก็ตรงนี้จะเห็นเรื่องของยาแนวได้ชัดเจนที่พี่ลิงบอกนะถ้าเกิดเราดูตรงแผ่นใหญ่ๆเนี่ยเห็นเลยว่ายาแนวสีขาวๆแต่พอมันเป็นที่ซอแล้วเนี่ย
สีเทา สีเทา ครับผม แล้วก็ มีผสมสีผสมด้วย ใช่ครับ แล้วพี่ก็จะให้มันแบบลึกเข้าไปด้วย ลึกเข้าไปนิดนึงครับ ทีนี้ในส่วนของสุขภัณฑ์นะครับเห็นว่าพี่ลิงเองก็ไปเลือกเองด้วยนะครับมีวิธีการเลือกยังไงเพื่อให้มันตรงกับความต้องการของเราบ้างครับครับก็อย่างที่บอกว่าตอนแรกแบบโจทย์มันก็อยากได้เป็นบ้านมินิมอลคลีนอะไรเงี้ยครับผมเราก็ไปที่พอพูดนึกถึงสุขภัณฑ์อ่ะมันก็ต้องไปที่แบบคุณถาวรอ่ะใช่ไหมครับผมไปถึงปุ๊บก็มีให้เห็นแบบเกือบทุกแบรนด์เลยแล้วก็พยายามหาอันที่เป็นแบบแทงเลสไม่มีเขาเรียกว่าถังน้ำไม่มีถังน้ำด้านบนนะครับเป็นแทงเลสนะครับผมแต่ส่วนใหญ่ที่เป็นแทงเลสอ่ะมันก็จะต้องเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเขาเรียกว่าคำศัพท์มันวอลแฮงอ่ะมันเหมือนกับจะต่อกับไอ้ผนังใช่ไหมครับใช่แล้วเราไม่ได้เตรียมตรงนี้ไว้แต่ว่าก็หาเจออ่ะมันก็มีแบบว่าแบบปกติเลยแล้วก็มีแทงเลสอย่างเงี้ยแล้วก็แบบตอนที่เราไปดูอ่ะคือบางทีเราเห็นดีไซน์มันโอเคใช่ไหมครับแบบอย่างเงี้ยแต่บางทีเราอาจจะเล็กไปใหญ่ไปก็ไปลองนั่งหลายๆแบบอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันแมทช์กับเขาเรียกว่าไซส์ของเราแล้วก็สมาชิกในครอบครัวรู้สึกแบบสบายนั่งอะไรแบบนี้ได้เงี้ยครับแล้วก็แบบมีบางอันเขาก็มีกดชำระให้ดูด้วยสำหรับบางรุ่นที่แบบมันอาจจะมีในโชว์รูมอย่างเงี้ยครับเราเห็นว่าเฮ้ยบางทีเราเลือกดีเทลพวกเนี้ยเราไม่เคยนึกถึงว่ากดแล้วน้ำแบบนี้นะน้ำแบบนี้สะอาดกว่าก็ไปหมดเลยตั้งแต่ตัวสุขภัณฑ์ครับสายชำระครับพวกอ่างล้างหน้าแล้วก็ก๊อกอ่างล้างหน้าอย่างเงี้ยครับตรงนี้ก็หมดเลยนะครับผมตอนนี้ก็ได้ดูบ้านไปครบหลายส่วนแล้วนะครับก็มาคุยกับโบแล้วก็โอติอีกครั้งนึงนะครับอยากให้โบและโอติเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยว่ารู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มาดีไซน์บ้านหลังนี้ครับเวลาที่เราเป็นผู้ออกแบบเนาะสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือแบบเจ้าของให้โอกาสเราในการออกแบบอะไรเงี้ยครับเพราะว่าจริงโครงการนี้แบบแทบจะไม่เปลี่ยนอะไรจาก proposal แรกเลยครับคือน้อยมากแค่แบบระยะนิดๆหน่อยๆบางอย่างเท่านั้นเองครับก็เลยรู้สึกว่าบ้านหลังนี้มันก็ทำให้เราได้แสดงฝีมือได้เต็มที่อย่างเงี้ยครับเจ้าของบ้านเขาให้เกียรติอะครับให้เกียรติงานดีไซน์ก็เลยออกมาแบบเหมือนเลยเหมือนตั้งแต่ตีบแรกจนถึงบ้านเสร็จครับแล้วจริงๆในวิธีการทำงานของวันนะครับเองครับปกติแล้วเวลาออกแบบบ้านหนึ่งหลังเราให้ความสำคัญกับเรื่องอะไรมากที่สุดนะครับถ้าสำคัญที่สุดผมว่าต้องเป็นคุณภาพของที่ว่างอะครับก็คือสเปซแหละผู้อยู่จริงอะครับจะต้องรับรู้ได้ว่าเราพยายามสื่อสารอะไรพยายามให้เขารู้สึกยังไงอีกสิ่งหนึ่งก็คือตอนที่รับโจทย์จากลูกค้ามาครับพยายามดีไซน์เต็มที่ไปก่อนบริษัทผมไม่มีออปชันคือในระหว่างที่เราดีไซน์กันกับทีมอะไรเงี้ยมันมีออปชันแต่เราต้องเลือกออปชันที่ดีที่สุดให้ลูกค้าเพราะว่าเขาว่าจ้างเรามาดูแล้วอ่ะเราก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ก่อนคิดให้แล้วครับคือจะไม่ให้แบบเขาต้องมาเลือกอีกทีใช่ถ้าเลือกอีกทีมันมีความเสี่ยงอ่ะแล้วก็บอกตรงๆว่าเราก็ต้องเลือกอันดีอ่ะครับซึ่งบ้านนี้ก็ทำให้เห็นจริงๆว่าสุดท้ายสิ่งที่เราเลือกแล้วเนี่ยมันก็เป็นแบบแรกแล้วก็เป็นแบบเดียวด้วยใช่ครับแล้วก็มาจนถึงไฟนอลที่เสร็จเลยใช่ครับก็วันนี้ขอบคุณโบและโอติมากๆเลยนะครับแล้วก็หวังว่าจะมีโอกาสได้ไปเยี่ยมชมผลงานของวันand a halfอีกนะครับยินดีครับตอนนี้ก็มาอยู่กับพี่ลิงนะครับแล้วก็พี่แก้วด้วยนะครับเป็นภรรยาของพี่ลิงนี่เองหลังจากที่ได้ดูบ้านแล้วเนี่ยอยากจะให้พี่ทั้งสองคนเนี่ยพูดถึงความรู้สึกหลังจากที่ได้มาอยู่บ้านหลังนี้หน่อยนะครับเอาทั้งความรู้สึกของทั้งพี่ลิงพี่แก้วรวมถึงลูกสาวแล้วก็น้องหมาเฟรนชี่ไทเกอร์ด้วยนะครับสำหรับแก้วเนาะก็คือพอได้ย้ายเข้ามาอยู่จริงนะคะรู้สึกว่าเราวางแผนไว้ละว่าเราอยากได้อย่างนี้แต่พอเข้ามาอยู่จริงเนี่ยความรู้สึกมันดีกว่าที่คิดมากอย่างตัวห้องน้ำอย่างเงี้ยค่ะที่แบบเราทำเป็นแบบชาวเวอร์2 อันเพราะเราเป็นคนที่อาบน้ำพร้อมกันมันทำให้เหมือนเราใช้ชีวิตง่ายขึ้นเพราะตอนที่เราอาบน้ำอยู่เราก็คุยกันเรื่องงานว่าวันนี้มีอะไรบ้างเรื่องลูกเรื่องหมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันแบบตอบโจทย์ชีวิตของเรา2 คนมากเลยคนอื่นเป็นยังไงไม่แน่ใจนะคะส่วนเรื่องห้องนอนเนี่ยคือเราเลือกเป็นแบบว่าเป็นเตียงใหญ่พิเศษเพราะว่าเราชอบนอนกับน้องหมาแล้วก็ลูกของเราด้วยนะคะแล้วก็ตัวเดย์เบสเนี่ยคือขอเปลี่ยนตรงระเบียงเองให้กว้างขึ้นนะคะเป็นไอเดียของพี่แก้วใช่ชอบมากเพราะว่าเห็นที่ต่างประเทศใช้เยอะแล้วก็เรารู้สึกว่าเราอยาก
มีกระจกใหญ่ๆไม่บล็อกวิวแล้วก็เป็นตำแหน่งที่เราเนี่ยใช้นั่งอ่านการ์ตูนนั่งอ่านหนังสือค่ะหรือว่าบางทีทำงานได้ด้วยกับลูกได้ด้วยลูกก็แฮปปี้มากมันแบบเป็นช่องใหญ่ก็ถามนู่นถามนี่เห็นอะไรเห็นกระรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบมากสุดท้ายก็คือครัวเนาะที่แบบรีเควสไปว่าขอห้องใหญ่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอบโจทย์มากๆก็ได้ใช้งานจริงใครมาทำครัวที่บ้านก็ชอบทั้งนั้นเลยค่ะรวมถึงตัวเองก็ชอบด้วยครับครับส่วนของผมนี่หลังจากที่เข้ามาอยู่จริงๆเกินกว่าที่คิดเอาไว้เพราะว่ามีหลายๆส่วนไม่ว่าจะเป็นอย่างของผมเองอ่ะส่วนของที่เป็นโต๊ะทำงานห้องทำงานด้านบนอย่างเงี้ยครับที่หลังห้องทำงานเนี่ยมันก็จะมีเหมือนระเบียงด้านหลังเนี่ยครับคิดว่าระเบียงคือคงไม่ได้ใช้เหมือนห้องนอนอย่างเงี้ยแต่กลายเป็นว่าระเบียงสำหรับห้องทำงานกลับได้ใช้เพราะเรานั่ง work from home นู่นนี่นั่นปุ๊บแล้วก็ออกไปสูดอากาศปกติอย่างเงี้ยแล้วก็ทำให้มีลมโฟมากด้วยอีกเรื่องนึงก็คือว่าเรื่องม่านคือหมายความว่าตรงเนี้ยผมก็ไม่รู้เลยว่าเฮ้ยตอนแรกเราเป็นกระจกหมดเลยเนาะแต่กลายเป็นว่าการออกแบบทั้งหมดอ่ะมันทำให้เป็น privacy จากข้างนอกเข้ามามองไม่เห็นทำให้บ้านเราเรื่องลมเรื่องแสงเรื่องอะไรเงี้ยไม่ต้องใช้ม่านเลยแล้วก็แอร์ของเราก็คือแทบไม่ได้เปิดเลยถ้าไม่ใช่มีแขกมาดินเนอร์ตอนเย็นแบบที่ต้องแบบลากยาวไป 3-4 ทุ่มอ่ะแอร์ห้องโถงก็คือไม่ได้เปิดนะครับเราก็รู้สึกว่าแบบจริงๆแล้วสิ่งพวกนี้คือเราต้องคล้ายๆกับกล้าที่จะเลือกสิ่งที่ถูกต้องให้กับตัวเองแล้วก็ไม่ยอมให้คนอื่นอ่ะมาบอกว่าคุณใช้ชีวิตอะไรยังไงคิดให้ถูกแล้วก็ทำให้ถึงเนาะแบบเนี้ยครับเราก็จะได้สิ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดีจริงๆแล้วพอมาอยู่แล้วมันก็ตอบโจทย์แล้วมันก็จะมีเซอร์ไพรส์ระหว่างใช้ชีวิตอยู่ไปเรื่อยๆประมาณนี้ครับแล้วสำหรับลูกสาวเองหรือว่าน้องไทเกอร์นะครับเคยมีโมเมนต์ไหนไหมที่เรารู้สึกว่าเขาแฮปปี้นะหรือมุมไหนที่เป็นมุมโปรดของเขาอะไรเงี้ยครับโอเคครับจริงๆคืออย่างไทเกอร์อ่ะแฮปปี้สุดกับสวนที่อยู่รอบบ้านใช่ครับเพราะปกติหมาพันธุ์เฟรนชี่เขาอาจจะอยู่แบบอยู่สเปซเดี่ยวๆอยู่ตรงแถวๆนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมเสร็จปุ๊บพอมีสวนนะครับแล้วเป็นหญ้าเทียมเนาะเราเลือกเป็นหญ้าเทียมเพราะว่าเรารู้ว่าหมาเราเนี่ยชอบเดี๋ยวจะตะกุยจะนู่นนี่นั่นอย่างนี้นะครับพอเป็นหญ้าเทียมปุ๊บโอ้โหนางก็ชอบมากเดินรอบสวนฉี่ไล่ไปเรื่อยๆแล้วพวกนี้ก็ทำความสะอาดง่ายเพราะว่าเราก็ดีไซน์ไว้แล้วว่าพวกนี้คือทำความสะอาดง่ายระบายน้ำไวนะครับส่วนลิตานี่ก็เหมือนกับอย่างห้องโถงครับที่มันยาว10 กว่าเมตรอย่างเงี้ยนางก็จะวิ่งตั้งแต่หัวท้ายวิ่งข้างนอกวิ่งนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยนางก็ค่อนข้างแฮปปี้ครับแล้วก็สระว่ายน้ำนางก็จะขอว่ายน้ำแบบเกือบทุกวันใช่ครับรวมถึงพื้นที่ของนางครับตรงที่เป็นสวนอะไรอย่างเงี้ยนางก็จะมาเล่นนู่นนี่นั่นก็มันตอบโจทย์เด็กเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็เป็นตามที่ทางสถาปนิกแบบตั้งใจเอาไว้แล้วเราเองก็ได้ใช้ชีวิตตามที่เราอยากได้ด้วยครับก็รู้สึกดีใจแทนนะครับแล้วก็ผมรู้สึกว่าจริงๆเวลาเราจะสร้างบ้านสักหลังนึงอ่ะเราก็ต้องการจะได้บ้านที่มันตอบโจทย์เรามากที่สุดนะอย่างคลิปนี้เองจริงๆเราก็มีสปอนเซอร์จากทางบุญถาวรนะครับหลายๆคนเองได้ฟังพี่ลิงพี่แก้วแล้วเนี่ยก็จะรู้ว่าที่บุญถาวรเองเนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่ชุดครัวหรือว่าสุขภัณฑ์ในห้องน้ำอย่างเดียวแต่ว่ายังคงมีกระเบื้องให้เลือกอีกแบบเยอะแยะมากมายเลยนะครับรวมถึงผลิตภัณฑ์อื่นที่เราจะใช้ในการออกแบบแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของบ้านได้ซึ่งผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยนะครับในการที่เราจะเลือกในสิ่งที่มันตรงใจเราจริงๆอย่างบุญถาวรเองก็เพิ่งมีเป็นหนังโฆษณาที่ผมชอบเมสเสจในหนังมากนะมันจริงมากเขาบอกว่าให้เรา live your way ครับก็คือเลือกในสิ่งที่เป็นเราจริงๆใช้ชีวิตในแบบที่เป็นตัวเราบางคนเองตอนเลือกบ้านทำบ้านครับเหมือนลังเลอ่ะแล้วก็อาจจะฟังคนอื่นฟังอะไรเงี้ยแล้วก็แบบกลายเป็นไม่กล้าเลือกของตัวเองนะซึ่งสุดท้ายไอ้สิ่งที่เราไม่เลือกเราเสียใจไปอีกนานเลยอ่ะแต่ว่าอย่างพี่แก้วผมเชื่อว่าทุกจุดเนี่ยเราเลือกเองเราตัดสินใจเองแล้วมันก็เป็นจุดที่แบบเราดีใจกับมันภูมิใจกับมันทุกครั้งเป็นการเลือกที่ถูกต้องครับซึ่งจริงๆบ้านเนี่ยมันก็ควรจะเป็นพื้นที่ที่เราควรจะมั่นใจนะเพราะว่าเราเติบโตเราอยู่กินเราอยู่มันตลอดเลยครับถ้ามันได้เป็นพื้นที่ที่ตอบโจทย์เราจริงๆผมว่ามันจะเวิร์กมากแล้วก็บุญถาวรเองก็จะมีโปรดักต์ต่างๆที่พร้อมจะตอบโจทย์คุณเหมือนกันครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบสามารถทำให้ไอเดียเนี่ยคำสไลด์ได้นะครับก็วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับทั้งพี่ลินแล้วก็พี่แก้วเลยครับที่ให้มาเยี่ยมบ้านหลังนี้ครับครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีค่ะ